ถึงประชามติคุณคะอาทิตย์นี้แล้วนะคะแต่ดาราที่ต้องถ่ายละครอ่ะแล้วจะเอายังไงอ่ะจะได้ไปลงประชามติไหมเอาคุณคะเรื่องนี้เราต้องแถลงค่ะนี่กริดสกายรีพอร์ตไม่ขึ้นแล้วนะตอนนี้ไปอยู่ตามกองไปทำอะไรก็ไม่รู้ไปอยู่เรือนร้อยเล่ห์ของผู้จัดคืออุปัชนีที่อยุธยาไปเจอตุ้ยเกียรติกมลไปเจอยี่หวาเอาเล่นละครด้วยกันค่ะคุณคะยี่หวานี่คือเล่นกับตุ้ยครั้งแรกก็ต้องเอาอกเอาใจพระเอกนะดาราใหม่ก็ต้องนะรุ่นพี่ก็ต้องดูแลดีกันซะหน่อยไปเอาผ้าเอาน้ำมาให้หน่อยฉันจะเช็ดตัวให้คุณพี่อ๋อจะเช็ดตัวให้คุณพี่นี่ไงโอ้คุณพี่นอนสบายใจเฉิบเลยค่ะได้ละเช็ดตัวคุณพี่หน่อยอ้าวเหนื่อยไหมเจ้าค่ะคุณพี่อ้าวแล้วอีพี่นั่นคือใครอยู่นู่นเหรอคะไม่ใช่อันนั้นอีกยุคแล้วโอ้เช็ดต่อผิดคนนั่นเป็นกุยกิเดี๋ยวนะแต่กิแต่งตัวเกินนักแสดงวันนี้ก็จะไปถอดเสื้ออะไรกับเขาด้วยคืออะไรอ่ะเต่าดราก้อนไฟถล่มตัวเห็นเขาถอดเสื้อพุ่งเข้าหาใช่นะดีอ๋อความเป็นนักผีหลับก็ไปถ่ายรูปทำไมเธอต้องไปป่วนกองเขาอย่างเงี้ยก็เลยถามเลยว่าวันอาทิตย์นี้จะไปลงประชามติกันไหมกองว่ายังไงพี่เลื่อนที่7 สิงหานี่คนนัดรวมกันไปใช้สิทธิ์นะครับพี่แล้วพี่จะยังไงฮะละครก็ต้องรีบถ่ายพี่อาจจะหยุดแค่ช่วงเช้าไปเลยครึ่งวันเช้าแล้วตอนเที่ยงเรามาเจอกันเรามาทำงานกันก็ได้นี่หัวอกผู้จัดการกองครับแต่ต้องทั้งวันยังไงก็ต้องปล่อยคนไปลงประชามติก่อนพี่กอบเขาจะให้พักกองวันที่7ครับไปลงประชามติไปเปล่าวะดาราดีใจมากทีมงานดีใจมากได้พักกองคุณคะครึ่งวันพอนะคะแล้วตอนบ่ายก็มาถ่ายละครกันต่อนะคะละครต้องรีบออกค่ะคุณคะละครไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วนะคะคุณตอนนี้